ไม่คิดว่าการเป็นภูมิแพ้หรือการเป็นหวัดจะทำให้เราถึงกับมีเลือดออกในหูหรอกให้เราถึงกับมีเลือดออกในหูค่ะสวัสดีค่ะเพื่อนๆขอต้อนรับเข้าสู่ช anel ของบีบีนะคะวันนี้จะมาพูดเรื่องของการที่เราป่วยแล้วขึ้นเครื่องบินจนทำให้เลือดออกในหูนะคะก็มันอันตรายแค่ไหนเดี๋ยวเราไปฟังกันเลยค่ะก็ในช่วงที่ผ่านมาบีคนทำงานค่อนข้างหนักแล้วก็สอบโทแล้วก็ทำนู่นทำนี่หลายอย่างนะคะก็พักผ่อนน้อยแล้วก็พอต้องขึ้นไฟล์เพื่อไปทำธุระที่เชียงใหม่คุณแม่ก็ขึ้นไปแล้วอาการภูมิแพ้กำเริบทั้งที่ปกติตัวเองเป็นคนแบบไม่แพ้มานานแล้วทีนี้น้ำมูกก็ตันไปเลยข้างหนึ่งพอขึ้นไปก็เกิดอาการเจ็บหูอย่างรุนแรงนะคะตอนที่แบบเครื่องขึ้นอะไรเงี้ยแต่ว่าเป็นอยู่ข้างเดียวก็ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรนะคะแล้วพอคืนวันนั้นก็ปวดเบ้าตาปวดจมูกปวดหูแล้วก็ปวดหัวคือปวดไปทั้งซีกเล็กซีกซ้ายเนี่ยแล้วก็เจ็บคอด้วยเป็นแบบเนี่ยโซนเนี่ยเป็นหมดเลยเราก็ไม่รู้เป็นไรก็คิดในใจว่าเฮ้ยไซนัสหรือเปล่าก็กลัวเหมือนกันว่าถ้าจะเป็นไซนัสอะไรเงี้ยจนพอวันกลับพอเครื่องลงอาการภูมิแพ้เราก็ยังไม่หายก็ยังเป็นเหมือนเดิมก็คือว่าพอมันเปลี่ยนระดับความกดอากาศเราก็จะเจ็บหูแบบรุนแรงมากด้านซ้ายด้านเดิมนะคะก็ไม่รู้เป็นเพราะอะไรแต่ก็คิดว่าเดี๋ยวกลับมากรุงเทพมันต้องไปหาคุณหมอละพอคืนวันที่พักเสร็จตอนกลับมาถึงตื่นมาก็รู้สึกว่าเหมือนแบบมันมีน้ำอยู่ในหูอะแต่มันไม่ใช่คือความรู้สึกเหมือนแบบเวลาเราไปว่ายน้ำมาแล้วน้ำมันเข้าหูเราก็จะได้ยินเสียงแบบน้ำอยู่ในหูอะไรเงี้ยแต่ก็คิดว่าแบบเช็ดแล้วอะมันก็ไม่หมดแบบมันไม่น่าใช่น้ำจากตรงส่วนข้างนอกเราว่าน่าจะเป็นข้างในแต่เราก็ยังไม่รู้มันคืออะไรก็เลยว่าอะไปหาหมอเลยละกันนะคะพอไปหาคุณหมอปั๊บคุณหมออธิบายให้ฟังว่าพอเราเป็นภูมิแพ้แล้วหรือว่าเราจะเป็นหวัดหรืออะไรก็ตามเนี่ยโพรงจมูกกับส่วนของหูมันเชื่อมกันแล้วพอเราปรับความกดอากาศเนี่ยอากาศมันไม่สามารถเดรนออกทางจมูกได้เพราะมันต่อกันถูกไหมคะข้างหูก็จะมีเยื่อแก้วหูอยู่เพราะฉะนั้นอากาศออกไม่ได้อยู่แล้วมันก็เลยดันไปให้เส้นเลือดที่อยู่ในหูแตกเราที่ได้ยินเสียงเหมือนน้ำเนี่ยคุณหมอบอกว่ามันคือน้ำมูกกับเลือดผสมกันก็แบบช็อกไปทำไมมันรู้สึกแบบสกปรกขนาดนี้อะไรเงี้ยแต่ว่าก็ดีที่ไม่เป็นไซนัสค่ะเพราะถ้าเป็นไซนัสเนี่ยมันก็ค่อนข้างรักษายุ่งยากกว่าอันนี้นะคะเพราะถ้าเกิดว่าใครที่ไม่สบายหรือว่ามีน้ำมูกหรือว่าแบบเป็นภูมิแพ้หรือเป็นหวัดนะคะก็ต้องเตรียมตัวให้ดีนะคะก่อนที่เราจะขึ้นเครื่องนะคะก็คืออาจจะต้องรักษาให้หายก็ถ้าไม่จำเป็นก็ไม่เดินทางดีกว่านะคะแต่ว่าถ้ามีความจำเป็นต้องเดินทางคุณหมอก็แนะนำว่ามันจะมียาพ่นตัวหนึ่งซึ่งบีก็ยังไม่รู้นะว่ามันเป็นหน้าตายังไงนะคะแต่ว่าคุณหมอว่าให้เราพ่นทั้งสองด้านก่อนขึ้นเครื่องเพื่อเคลียร์ตัวโพรงจมูกของเราเมื่อเราขึ้นไปอยู่บนเครื่องแล้วต้องมีการปรับพวกความกดอากาศหรืออะไรก็ตามเนี่ยมันจะได้เหมือนแบบมีที่ให้ลมมันออกนะคะมันจะได้ไม่ไปดันในหูนะพอไปดันในหูเลือดออกแล้วเนี่ยมันก็ค่อนข้างลำบากนะคะเพราะว่าตอนที่เป็นคือทั้งแบบเจ็บคอเสียงคือหายไปเลยนะคะเจ็บคอเสียงหายจมูกปวดใต้ตาปวดหัวแล้วก็มีไข้นะคะแล้วก็ปวดหูมากๆด้วยคือปวดแบบความรู้สึกแบบจะร้องไห้แต่คือดีมากที่ตอนปวดไม่รู้ว่าไอ้ที่มันเจ็บอยู่ก็คือเลือดออกอะไรเงี้ยคือมันเจ็บแบบจนน้ำตาไหลออกมาอะไรเงี้ยค่ะก็ไม่คิดว่ามันจะแบบเป็นได้ขนาดนี้ในหูของเรานะคะเพราะฉะนั้นถ้าใครจะไปเมืองนอกก็เตรียมตัวให้ดีนะคะหรือว่าจะไปขึ้นเครื่องบินไปต่างจังหวัดอะไรก็ได้ให้เราร่างกายแข็งแรงแล้วก็พร้อมนะคะแล้วก็จะได้ไม่ต้องเสียตังค่ายาเนาะคนนี้ก็โดนไปหนักอยู่นะคะก็คุณหมอให้ยามา2ตัวนะเดี๋ยวแกะให้ดูก็คือจะเป็นยาตัวนี้เป็นยาพ่นนะคะแก้ภูมิแพ้
แล้วก็อันนี้อีกตัวหนึ่งจะเป็นน่าจะเป็นยากินนะคะก็คือรักษาอาการที่เราเป็นอยู่ปัจจุบันให้หายนะคะ ส่วนเลือดที่ออกในหูเนี่ยหรือว่าความตอนนี้คือบีบีจะได้ยินข้างเนี่ยไม่ชัดเลยมันอยู่นะคะพูดก็จะแบบก้องในหูอะไรเงี้ยนะคะก็คุณหมอบอกว่าส่วนเนี้ยก็ให้เราพักผ่อนนะคะเดี๋ยวมันจะฮีลตัวเองรักษาตัวเองนะคะแต่ก็ใช้เวลาหน่อยประมาณ 1-2 อาทิตย์จนกว่าการได้ยินของเราจะกลับมาเป็นปกตินะคะก็ฝากเอาไว้นะคะเพื่อนๆถ้าจะเดินทางนะก็ดูแลตัวเองให้ดีนะคะก็ไม่คิดว่าการเป็นภูมิแพ้หรือการเป็นหวัดจะทำให้เราถึงกับมีเลือดออกในหูแล้วก็ป่วยแล้วก็ปวดหัวนะคะก็ถ้าไปเที่ยวแล้วป่วยก็คงไม่สนุกเนาะหรือไปทำงานแล้วป่วยก็คงอาจจะทำงานได้ไม่ดีนะคะก็ฝากเอาไว้ด้วยแล้วก็ถ้าเกิดข้อมูลอันนี้มีประโยชน์สำหรับเพื่อนๆนะคะก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้บีบีด้วยนะคะวันนี้ก็มาในสภาพแบบป่วยเบาๆนะแต่ก็พยายามทาปากให้แบบสีแบบไม่ซีดมากนะกลัวเดี๋ยวทุกคนจะตกใจว่านี่ศพหรืออะไรอย่างนี้นะคะก็ฝากไว้ด้วยแล้วก็เดี๋ยวจะมีคลิปเกี่ยวกับการแพ็คกิ้งหรือว่าการจัดกระเป๋าหรืออะไรเงี้ยค่ะออกมานะคะแต่ก็น่าจะอีกสักพักเพราะช่วงนี้ก็ยุ่งมากก็เดี๋ยวถ้ามีเวลาจะตัดต่อมาให้ได้ดูนะคะไปแล้วนะคะบ๊ายบาย